ครับเพื่อนๆสมาชิกครับสำหรับการหยอดขนมครกนี่ให้ฟังเสียงซอยเนาะครับแม่นบ่คุณนกแม่นจ้ะให้มันดังบ่จวดจนเกินไปเนาะ จนเกินไปถ้ามันดังคั่วไม่แห้งแสดงว่ามันเขาต้องยกกระทะลงเนาะมันห่อนกระทะมันห่อนเกิน ไฟมันแห้งเกิน เพราะว่าหลายๆคนที่มีปัญหากับทอดแล้วมันจะเฮ็ดให้ติดก้นก็เป็นเกือบเป็นอุปสรรคหนึ่งที่มันติดก้นแม่นบ่มันใหม่ก่อน มันได้ไปติดแม่นครับสังเกตเบิ่งเสียงให้มันสอบๆมันนุ่มๆก็จวดมันบ่เนี่ยครับพอได้ยินบ่ครับท่านสมาชิกครับเนี่ยแค่ได้ฟังเสียงก็ฮู้แล้วว่ามันเป็นสำเร็จเนาะครับถ้าการไฟฮ้อนถ้าเป็นเตาแก๊สเฮาก็รีแก๊สลงเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเตาถ่านเฮาก็พยายามเอาขี้เถ้าโปะแม่นบ่ แม่นเอาขี้เถ้าปูไว้อย่าให้มันถ้ามันฮ้อนมันใหม่ นั่นใหม่เร็ว มันใหม่ก่อนสุกหลายๆคนเนาะครับถามเขามาว่าขนมโคกมันเป็นคือใหม่แค่บ่ออกจังซี่ล่ะครับกับพวกนี้แหละครับบอกกระทะมันฮ้อนโพดคือเราต้องสังเกตกระทะของเฮานำฟังจากเสียงไฟนี่ก็เป็นปัญหาถ้าไฟแห้งมันก็ใหม่ก่อนแล้วก็ถ้าเฮาใส่น้ำตาลหวานจนเกินไปก็ใหม่มันก็ใหม่สังเกตเบิ่งย้ำเฮาทอดปลาหวานจังซี่มันก็ใหม่เร็วค่ะ แล้วก็ ถ้ามันหวานเกินมันจะใหม่เร็วถ้าเกิดว่าขนมโคกคือแค่บ่ออกก็ให้ลดน้ำตาลลงจังน้อยแล้วก็เพิ่มน้ำกะทิเพิ่มความมันของขนมโคกเนี่ยเพราะว่าความมันมันจะเฮ็ดให้แค่ออกกับประสานไปด้วยกับไฟอ่อนๆจังน้อยอย่าให้มันแห้งก็คือสรุปว่าครับเกิดปัญหาให้กับขนมโคกเราแค่บ่ออกก็คือวันหนึ่งให้เพิ่มกะทิเข้าไปเนาะครับแล้วก็เบิ่งในเรื่องของไฟน้ำว่ามันแห้งโพดบ่ซึ่งมื้อนี้มันต้องสังเกตได้จากเสียงที่ผมแนะนำมาเบื้องต้นเนาะครับว่าบ่มันเทลงดังเฮ้อปันฟ้าสนั่นเนาะครับอันนั้นใหม่แน่นอนจวดนี่มันสิใหม่แน่นอนใหม่ก้อนสุกถ้ามันดังจอดนี่มันสิบ่ใหม่ที่เป็นการระดับอุณหภูมิของไฟที่พอดีซึ่งหลายๆท่านก็สงสัยคุณนกเรากระทะนี่เว้าถึงเอาไปขั่วซอยดีบ่ขั่วเกียร์ไปเริ่มต้นไม่กระทะเปิดไม่กระทะท่านได้ใส่ท่านได้ใส่ก็เอาไปขั่วเกียร์ขั่วน้ำมันบักพร้าวจักเครื่องมือพุ่นแล้วขั่วให้มันสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะครับก็จะแจกสูตรขนมครกสูตรนมสดเนาะคุณนกแม่นจ้ะสูตรนมสดซึ่งไอ้สูตรจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอเนาะครับสูตรส่วนผสมกะท่านใดเอาไปเฮ็ดบ่ได้หรือว่าสงสัยจังไรกะสอบถามเขามาเนาะครับสูตรอันนี้เป็นคลิป2เนาะครับต่อจากขนมครกชุดแรกตัวนี้จะเพิ่มความนุ่มขึ้นไหมแม่นบ่เพิ่มความนุ่มความหอมของนมสดนมสดคาร์เนชั่นค่ะโอ้นกใส่นมหยังใส่นมคาร์เนชั่นนมสดคาร์เนชั่นเนาะครับซึ่งจะเอิ้นแบบว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือว่ายังเกาะคุณนกขนมครกตัวนี้อันฝรั่งเขาบอกว่าโคโคนัทแพนเค้กบ้านเขามันเป็นขนมแพนเค้กเนาะค่ะบ้านเฮานี่เขาเอิ้นขนมครกเราเลยบอกว่าบ้านเราน่ะเอิ้นโคโคนัทแพนเค้กเพราะว่ามันมีส่วนผสมของบักพร้าวลักษณะการหยอดเป็นรูปแบบนี้จะเหมาะกับที่เฮาเฮ็ดบ่เร่งด่วนเนาะครับแม่นจ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆกับขนมโคกโบราณขนมโคกสูตรโบราณแต่ว่าเพิ่มความแซ่บความหอมคือเอาใส่นมสดเข้าไปแม่นประยุกต์ไปเพื่อให้มันง่ายกับชีวิตของคนปัจจุบันเนาะค่ะคุณนกส่วนใหญ่นี่วัตถุดิบนี่บ่ได้เฮ็ดหยังยุ่งยากเลยมีแต่สำเร็จมาเลยมันก็ใส่แป้งกันอยู่ทาอยู่หน้าเฮ็ดได้เบิดแม่นบ่มีแป้งบ่มีเครื่องปรุงเครื่องปั่นเขาก็ใส่ได้เฮ็ดได้สูตรของคุณนกอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็เฮ็ดได้เลยว่าซั่นเถาะอันเฮ็ดได้แล้วบ่เข้าใจสงสัยอีหยังขึ้นมานี่คุณนกอันความเหลวของแป้งนี่จำเป็นบ่ก็จำเป็นถ้ามันแข็งหลายมันสิเฮ็ดให้ขนมเฮานี่แข็งมันบ่แข็งค่ะเฮาก็เพิ่มน้ำเพิ่มกะทิหรือเพิ่มนมลงไปมันจะเพิ่มความมันความอร่อยแล้วก็นุ่มขึ้นมาเลยแม่นค่ะโอ้สังเกตจากง่ายๆครับเพียงใส่หน้าแล้วก็ปิดไว้พักไว้เนาะบัดนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ของเฮานี่จะสุกแล้วนี่เห็นบ่คะมันจะแค่ง่ายได้ค่ะออกอยู่แล้วนะครับนี่ออกอยู่แล้วนุ่มแต่กันปั๊บนุ่มเลยค่ะบ่เป็นเหลืองงามเนาะครับตัวนี้ครับเฮาก็งุ้มอันนี้เรื่องของสูตรส่วนผสมนั้นคันสงสัยสอบถามเข้ามาเนาะครับเฮาบ่ได้ปิดบังเนาะเปิดเผยอยู่แล้วตอบคำถามทุกคำถามบ่ได้หวงเป็นง่ายๆเฮ็ดกินในครอบครัวของเฮานี่แหละค่ะได้เลยแม่นนี่มือวันว่างบ้านแฟมิลี่ได้เนาะแม่นค่ะสมมุติว่าเฮาสิไปเฮ็ดอยู่ทาตั้งไฟขึ้นเฮาก็เอาน้ำร้อนคนแป้งโลดล่ะค่ะบ่ยากหยังค่ะว่าแต่เฮามีเตาขนมครกส่วนผสมจะขึ้นให้ละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเนาะจ้ะแม่นค่ะส่วนในเรื่องของเตาเนาะครับท่านสมาชิกสนใจก็มีคลิปที่แนะนำการเฮ็ดเตาเราเด้อครับ
หรือว่าสะดวกมีเงินเนี่ยจังไงก็ซื้อหัวแก็บเนาะง่ายดีปรับอุณหภูมิได้ง่ายแต่ว่าการเฮาบ่เฮ็ดเป็นอาชีพก็คือใส่เตาเฮาเฮ็ดเองนี่แหละครับ ค่ะ ผมก็แนะนำไปใต้ กิน คลิป ใน วิดี ครอบ โอ ครัว อยู่ ถ้า อืม สูตรที่ให้ไปนี่ ถ้าสมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดขายเฮาก็หารออกก็ได้ค่ะบวกลบคูณหาร แบ่งออกเนาะ ค่ะแม่นค่ะ เพียงแต่ว่านี่ว่าถ้ามันแค่ออกจากหลุมจากเบ้านี่มันบ่ติดดากติดก้นก็ว่ามันผ่านแล้ว ส่วนในเรื่องของรสชาติอื่นเฮ็ดไปแล้วอีห มั ยั น ง บ่หวาน อื หรือว่าเฮามักหวาน ค่อย เฮา เพิ่ ก็ ม เติมค่ะ ค่อยๆลดค่อยเติมน้ำตาล อืม เพราะว่าคนเฮามันมักบ่คือกันอยังอยู่บ้านนี่บ่มักหวาน เพราะว่าทางกรรมพันธุ์นี่สิเป็นเบาหวานก็เลยบ่เน้นหวานจักหน้อย ย่าง เนาะค่ะ ตาย ก็เลยก็เลยประมาณน้ำตาลกับประมาณหน่อยๆนะคะถ้าท่านผู้ชมส่วนใหญ่มากหวานกับเพิ่มน้ำตาลไป แต่ว่าถ้าเพิ่มหลายมันจะเกิดปัญหามันใหม่ก่อนสุกเนี่ยมันจะสีบ่สวย ครับคลิปนี้ก็บ่ได้ผสมส่วนผสมให้เบิ่งเนาะครับเพราะว่าคิดว่ามันบ่ยาก ค่ะบ่ยาก แต่คลิปวิดีโอแล้วส่วนเพิ่มสิบอกโดยละเอียดเนาะครับคำอธิบายเพิ่มแต่ว่าสิทอดให้เบิ่งซื่อ ก็ถือเป็น ๆคันเฮ็ดแล้วบ่ได้สงสัยสอบถามเข้ามาครับยินดีตอบทุกคำถามครับถือว่าแบ่งปันสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันเนาะครับอย่าลืมเนาะครับกดติดตามกด Subscribe มันจะ ฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะครับ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อ๋อนี่เนาะครับ ค่ะนี่กรอบข้างหลังมันจะกรอบ ข้างหลังมันจะกรอบ ค่ะ อ๋อ อันนี้ ตัวนี้ มันจะ จะต่างจากตัวอื่นคือว่าข้างหลัง ค่ะ มันจะกรอบ แม่นค่ะ แล้วนุ่มข้างในมันบ่ นุ่ข้างใน อ๋อครับก็สังเกตได้ไงวิธีแก้ปัญหาถ้ามันบ่นุ่มหลายก็คือใส่ไอ้นมคาร์เนชั่นเพิ่มเข้าไปหรือกะ เพิ่ม ทิ เข้าไป เนาะ เพิ่มจ้าเพิ่มกะทิเพิ่ม ตัวนี้เฮ็ดได้แน่นอน100% บ่ยาก แล้วต้องย่างครับเหลืองงามถ้าการหวานหลายก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของไอ้น้ำตาลลงเนาะ จ้า ตัวนี้จะใหม่เร็ว กับไปลดไฟแบบ ล นี้ ดไฟ นี่ ลง ลดอุณหภูมิของไฟลง เพราะว่าเฮามักหวานเฮาใส่น้ำตาลไปหลาย มันจะไหม้ก้อนสุกเนาะค่ะแล้ว ตัว ก็ นี้ก็ ถ้ามันแค่บ่ออกเฮาก็ไปเพิ่มกะทินิดหน่อย มัน ค่ะ จะมั่นเนาะ แม่น เฮ็ดให้ความมันออกมาซอยในเรื่องของกระทะ จ้า ครับแค่ออกทุกหลุมอยู่แล้วครับว่าต้องอย่าเฮ็ดง่ายเฮ็ดท่านขายครับเฮ็ดได้ขายไว้ขายด้วยเร็วครับ แบบนี้บ่ผิดกัน มันแค่บอกสิให้ฮอดปัวได้เนาะ ครับคลิปนี้ก็มารีวิวการเฮ็ดขนมครกเนาะครับ สูตรนมสดนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว ครับก็ยินดีเนาะครับ ที่จะแบ่งปันสูตรท่านสมาชิกสงสัยหยังสอบถามเข้ามาได้ครับ แค่ง่ายค่ะ โอเคนะครับ สวยเหลืองงามครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอย่างครับพร้อมเสิร์ฟครับ หลังจากนั้นเขาแค่เอาเราเห็นยังต่อกับกระทะเนาะทำความสะอาดก่อนแมันบ่ ค่ะ อืม แล้วก็เอา อาจจะมีอิหยังตกข้างโล่นๆเขาก็เอาผ่าเนาะครับสับออกก่อนเขาจะทาน้ำมันเนาะครับคลิปนี้กับสีน้ำเสนออยู่ประมาณ10 นาทีนะครับ โอ้โหรวดเร็วทันใจ ครับนี่ หลังจาก การ เขลง ปัด น้ำมัน กระทะของขนมครกให้ปัดจากข้างในออกข้างนอกนะคะ ครับเอาพวกส่วนผสมที่บรรลุเฮียล้นลงไปเนาะ แม่น ค ค่ะ รับ แล้วก็จุ่มน้ำมันบางๆเนาะ เนี่ยค่ะนี่กระทะเฮาอยู่บนไฟมันนั่นความร้อน เดี๋ยวจะลองหย่อนให้เบิ่งเนาะค่ะที่ว่า เดี๋ยวฟังเสียงเบิงขั้น แม่น ขั้น ที่ ตอ ว่าน มัน สำคัญ ร้อนมัน ตัวนี้แหละคือปัญหาที่หลายๆคนสงสัยนะครับ ว่ามันไปติดย้อนหยัง เพ ไหม ราะ ย้ ว่า อนห เฮา ยัง บ่ได้ยกกระทะลง ปกติต้องบอกขายเตาแก๊สเขารีไว้ดิเนาะแม่นบ่ ค่ะแล้วก็ก้อนที่หยอดขนมครกให้คน ต้องกวนทุกครั้งนะครับ ทุกครั้ง คนไปคนมานะครับ แป้งมันสินอน ทุกครั้งต้องคน อันนี้ไฟมัน ฟังเสียง แห้ นะครับ ฟังเสียง นี่ไฟมันแห้ง มีลักษณะนี้อยากไปทางแห้งเนาะครับ ค่ะ เบาถึงว่า แต่ว่าก็ได้อยู่ นี่อันนี้ อันนี้ ไฟ พอดี จ้านี่ไฟถ้ามันปกติมันจะนี่ ให้มันดังจอด จ้าถ้าก็นั่น อันนี้อยากแห้งเนาะครับ อัแห้งค่ะนี่ ถ้าเสียงยังสิอยากแห้ง ค่ะ ต้องแบบนี้ นี่แหละเนาะครับเนาะเป็นเทคนิควิธีการสังเกตครับเอาคลิปนี้ก็ยาวจนเอามันสุกเลยเนาะครับเนาะมาเบิ่งกันดูมันจะออกอีกบ่ไอ้นกฟอดมันของแถบ่เห็นกับตาหลวดสิว่ามาตัวกันมาตัวมาต้มปันขายยาสมุนไพร ครับ ก็อีกเคล็ดลับหนึงค่ะเฮาเติมน้ำตาลแล้วมันหวานเฮ็ดให้มันใหม่ แก้จังไรวิธีการ แก้ยากคือให้เฮาคนน้ำตาลกับกะทิไว้ตั้งหาก จังมา เพราะเว เพิ่ม ลาแมนเวลาเฮาหยอดตรงนี้แล้วแม่นบ่ จริง คะ อ่ะจริง เฮากะจังค่อยมาหยอดน้ำตาลลงไปน้ำก้นแบบนี้ไหมคะ อืม น้ำยาตาลกับกะทิไหมหยอดลงไปแบบนี้ เพราะว่าตรงเนี่ยแป้งมันลงไปแล้ว มันจะบ่ติดปานใดถ้าเฮามาหยอดน้ำตาลกับกะทิน้ำก้นน่ะมันก็จะหวานไปเอง อืม เคล็ดลับเนาะค่ะ หมายถึงว่าเฮ็ดจังไรก่อน
หมายถึงว่า สมมุติว่ามากหวานเนาะอันนี้บ่หวาน อันนี้บ่หวาน สมมุติว่ามากหวานเนาะเฮาหยอด ยอดเพิ่มเอา หยอดน้ำตาลกับกะทิคนน้ำตาลกับกะทิไว้อีกกาหนึงเขาหยอดนี่ลงไปเขาก็มาหยอดน้ำก้นแบบนี้ไหม มัน ค่ะ ซึมลงไปเอง แน่มันจะซึมลงไปเองค่ะ อ๋อ นี่เคล็ดลับเนาะค่ะเนาะ ในการเพิ่มยังเพิ่มความหวาน เพิ่มความหวานค่ะ อ๋อถ้าเฮ็ดแล้วบ่หวานบ่มาก แม่น บางถ้ามาเพิ่มเอาแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ เฮ็ด ค่ะ เป็น2ส่วน แน่นค่ะเฮ็ดเป็นสองส่วนเฮ็ดหน้ากะทิไว้ตั้งหาก สำหรับสูตรขนมครกที่คุณนกแนะนำกับเป็นวิธีการหาวิธีการเฮ็ดที่ให้มันง่ายขึ้ เห็ น นมัน เนาะครั ง่า บ ยแน่นค่ะ แล้วก็หาจุดด้อยของขนมครกมาบอกให้ฟังที่ท่านไปเฮ็ดแล้วพบปัญหาครับผมก็หวังว่าท่านจะสั่งอาชีพเลยนะครับสามารถอาชีพ ซึ่งก็ยินดีครับที่ใจท่านไปทำมาหากินเนาะครับหรือว่าเฮ็ดกินครอบครัวได้สะดวกสบาย หลังจากเฮางุ้มไปแล้วเฮาไปคือบ่ใส่หน้าพร้อมกัน เพราะว่าหน้ามันจะจมค่ะ ถ้าแป้งมันจะบ่ทันสุกนี่หน้าพวกบักอึบางอย่างเนี่ยมันจะจมลงไปจังซี่ มัน ไหม จะบ่ คะ งามเนาะ ค่ะ มันจะบ่งามเนี่ยมัน ก็เลย จะ ต้อง จม เอาไว้มาเพิ่มที่หลังเราต้อง เนี่ย ปิดไหม ค่ะ ครับเป็นการเพิ่มหนาในรอบ มันจะ สอง จมลงไปแบบนี้ค่ะเนี่ยมันจะจม เป็นอย่างเขาคือต้องรอให้มันสุกถ้าเป็นหนาพักธรรมดามันกับบ่เป็นอย่างมันบ่จม หลังจากใส่หนาแล้วก็นุ่มไปอีกเห็นปะ แมนค่ะแต่ผู้มักด้วยค่ะหนานี่บักฟักทองต้องต้มก่อนเนาะค่ะข้าวแดงก็ต้องต้ม ถ้าเป็นพวก ก็อดใจรอกันเนาะครับนี่ขนมครกแบบสูตรให้เทคเนาะครับยกถาดออกไปเลยก็จะบอกเป็นสูตรเศร้าว่างหรอกเป็นสูตรประดิษฐ์ประดอยคิดคนนี่แหละแต่ก็ให้มีจังหวะดีๆมีโอกาสจะนำเสนอเนาะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะถือใจบ่หลายกันหน่อยเนาะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้เบิ้งจนจบจนแคะออกมาเนาะครับว่าสิออกได้บ่เนาะครับให้เบิ้งไปเลยบ่เขาบ่ตัดคลิปเนาะครับเนาะเบิ้งกันไปเลย คุณนงยังมีสูตรซาลาเปาเนาะครับซาลาเปาขาว ค่ะ นุ่มฟูก็กะอย่าลืมครับกดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ เพื่อในการผลิตซื้อออกมาในเรื่องของคุณภาพการคอมเมนต์กับยินดีเนาะครับท่านสีตีชมบางในกะผมก็ยินดีรับปรับปรุงไปแก้ปัญหาเนาะครับคอมเมนต์เขามาโหลดบ่ว่าอย่างถือว่าเฮากะตีเตียนกันได้เนาะครับ อันใดบ่เหมาะสมบ่สมควรหรือว่าคลิปอันใดอยากให้รวบรัดจังใดก็บอกเขามาครับ เพื่อสาระการนำเสนอในครั้งหน้าจะได้กระชับขึ้นเนาะครับเนื้อหา น้ำจางเขาปิดไว้แล้ว อันนี้ปริมาณของสูตรนี่เฮ็ดกินในครอบครัวเนาะค่ะ อ๋อสูตรที่แจกดิเป็นสูตรครอบครัวแล้วก็ ค่ะถ้าจะไปเฮ็ดขาย ขายกับเบิ้ลไป จ้ะ เพิ่มเท่านึง ค่ะให้ 2 เท่า 3 เท่าเนาะครับ บอกว่าคุณ อันนี้เป็นสูตรพื้นฐานก่อนครอบครัวก่อนเฮ็ดทดลองได้ เป็นสูตรทดลอง อันนี้ที่บอกว่าไฟแห้ง มันจะมานานสุก มันจะเขาจะแค่ให้เบิ่งออกได้อค่ะ อืม นี่สีมันจะไปทั้งค เพราะว่าไฟ ำไฟแห้ง เนียนแต่ทำสำนีกันยังถือว่าผ่านอยู่เพราะว่าบางเจ้าเฮ็ดดำก็หนี ไปแจ้งเขาอีกเดียวแต่ไฟสำนีบ่ทันได้ว่าใหม่ดากจะกรอบตัวนี้ครับนี่ดากจะกรอบ อันนี้ไฟบ่แห้ง เนี่ยแต่ไฟพอดีจะเลี้ยงงามเห็นบ่ครับเห็นความแตกต่างเรื่อยๆมุมจะกันไม่รู้ครับเดี๋ยวมันก็สุก เดี๋ยวมันก็สุกค่ะ อย่าไปกินเด้อล่ะมันพ่วงมันลวกปากเลยหอนคักก็อย่างนี้แม่งอันบ่คือน้ำอื่นผู้ขาลงกินมือนึงเกือบตายหอนลวกลิ้นเนาะ แค่ง่ายค่ะ อื้อหือนุ่มทำได้เนาะ นุ่ม คือ ค่ะ ขนมมันนั่นแหมขนมหยังก่อน ก็ คือขนมหยังก่อน เค้ก คือเค้กเด้อเนาะ ค่ะ มันฟูมันนุ่มเห็นบ่ กา คะ กดใส่กันดึงครับ มัน จะ มัน เสียบ นุ่มมันฟู อืม แล้วก็ อ๋อมันฟูพร้อมแมันบ่ขนาดบ่ได้ใส่ผงฟูเลยนี่ บ่ เนาะ ค่ะ อื้อหือน่าสนใจถือใจกระแช่นะครับ อย่าลืมแบ่งปันให้ผู้อื่นเขาเจ้าได้เฮ็ดคือเฮาง ุ้มไว้เดี๋ยวมันก็ ต่าง ฟู อันนี้ส่งน้ำกันครับ เอาบุญน้ำกัน อยู่เป็นเพื่อนร่วมโลกกันแล้วเขาก็แบ่งปันสิ่งดีๆ เฮ็ด น้ำกัน ขายก็ได้ค่ะเฮ็ด แม่น เฮ็ด บ่หวงสูตรเลย เฮ็ดขบ อยากพ่อคุณนกมาพ่ออยู่วัดป่าเทนินมงคลแมันบ่ ค่ะเฮ็ดลงท่านต ล ล ง อด ท่าน ค่ะ ตลอด งานบุญงานกุศลนี่มากหลายบ่ให้ผิดหวังครับ เอาครับคลิปนี้ก็คงจะพึ่งพอใจนะครับกับการนำเสนอหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับบ่หลายบ่หน่อยกราบขอบพระคุณครับที่ท่านแวะเวียนเยี่ยมเยียนช่องแนวของเฮาครับหวังว่าสาระความรู้คลิปหน้าก็สินำแต่สิ่งดีๆมานำเสนอ ครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ